พระเจ้าขอพระโลหิตของพระองค์ชำระชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าให้พระโลหิตของพระเจ้าทรงโปรดทำงานในชีวิตของเราโอ้ลบความอบายทั้งสิ้นทั้งปวงออกไปพระองค์เจ้าข้าโอ้เอาความชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าวันนี้ขอให้เราเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระองค์เป็นจิตวิญญาณที่พระเจ้าไถ่มาด้วยพระโลหิตของพระองค์พระเจ้าข้าขอความบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายโอ้ขอความรักของพระองค์เข้ามาเยียวยาในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาหนาที่ฐานในการขอให้เรารักพระเจ้ามากขึ้นสิครับให้วันนี้เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราโอ้พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงกับเราทั้งหลายก่อนวันนี้ขอให้เราได้รักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอให้เราได้รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราพระองค์เจ้าข้าอย่าให้มีรูปเคารพใดๆอย่าให้มีสิ่งใดที่เราจะเอามันมาอยู่เหนือความรักที่พระเจ้ามีให้กับเราพระองค์เจ้าข้าขอให้เรารักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นทุกวันพระองค์เจ้าข้าโอ้ให้ความรักของพระเจ้าสำแดงมาสู่ชีวิตของเราแล้วเราจะสามารถสำแดงความรักของพระองค์ไปสู่คนมากมายในโลกนี้ได้โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าขอให้เราเต็มอิ่มไปด้วยความรักของพระเจ้าโอ้ให้ชีวิตของเราเต็มล้นไปด้วยความรักของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอพระองค์เทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาในชีวิตของเราเถิดพระองค์เจ้าข้าโอ้เทความรักของพระองค์เทพระเมตตาคุณของพระองค์ลงมาในหัวใจของเราที่หัวใจของเราจะเต็มอิ่มในพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาลูราราราเซียราราราบัชชาราราราคันตาราบัชชาหน้าอธิษฐานร้องเรียกพระเจ้าสิครับวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาทำงานในหัวใจของเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เข้ามาแตะต้องเยียวยาในหัวใจของเราโอ้ให้เป็นเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทำงานเป็นเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทำงานแตะต้องในชีวิตของเราโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สัมผัสใจเราเถิดพระองค์เจ้าข้าโอ้เราทั้งหลายร้องเรียกหาพระองค์วิญญาณของพระโลสัมผัสใจเราเถิดพระองค์เจ้าโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาความชื่นบานของพระองค์เต็มล้นในจิตวิญญาณของเราวันนี้พระองค์เจ้าโอ้พระองค์เจ้าข้าวันนี้เราจะไม่แสวงหาสิ่งใดพระองค์จะเป็นสิ่งเดียวที่เราจะร้องเรียกพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะเป็นสิ่งเดียวที่เราจะเรียกหาพระองค์เจ้าพระองค์จะเป็นพระเจ้าเดียวในชีวิตของเราในวันนี้พระองค์เจ้าเราจะแสวงหาพระเจ้าด้วยกันโอ้เราจะแสวงหาพระองค์แสวงหาพระองค์เพื่อจะพบพระองค์โอ้สัมผัสเราเธอสัมผัสใจเราเธอเอิ้งเราให้เต็มพี่น้องวันนี้เราเตรียมหัวใจของเราเปิดออกสิครับให้หัวใจของเราเปิดออกที่จะรับพระวิญญาณของพระเจ้าให้ชีวิตวิญญาณของเราเปิดออกที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์โอ้วันนี้ให้หัวใจของเราได้เตรียมพร้อมจิตวิญญาณของเราได้เตรียมพร้อมที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าที่จะมารับกำลังจากพระองค์ที่จะมาฟังเสียงพระองค์ที่จะมาอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าที่จะสัมผัสพระเจ้าได้อย่างง่ายๆพระองค์เจ้าข้าขอวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในที่ประชุมแห่งนี้โอ้พี่น้องที่เข้ามาแสวงหาพระเจ้าให้เขาพบกับพระองค์วันนี้เราขอเริ่มต้นด้วยการที่เราแสวงหาพระเจ้าเราขอเริ่มต้นด้วยการที่เราเข้ามาต้องการพระเจ้าพึ่งพากำลังจากเจ้าขอพระวิญญาณสุดทำงานที่นี่เถิดพระเจ้าโอ้สัมผัสใจเราสัมผัสใจเราเถิดฮาเลลูยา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 เราอธิษฐานประการสุดท้ายด้วยการขอความชื่นบานและความชื่นชมยินดีในความรักของพระองค์มาสู่ชีวิตของเราในวันนี้โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าขอความรักของพระองค์ความชื่นบานของพระองค์เต็มเปี่ยมในหัวใจของเราพระองค์เจ้าข้าโอ้ไม่ว่าเราทั้งหลายจะเคยเจ็บช้ำสักเท่าใดไม่ว่าเราทั้งหลายจะชอกช้ำสักเท่าใดวันนี้พระเจ้าทรงโปรดเป็นคำตอบในชีวิตของเราพระองค์เป็นสันติสุขที่ประทานให้กับเราไม่เหมือนของโลกนี้ให้พระเจ้าข้าขอความชื่นชมยินดีความชื่นบานไหลล้นมาสู่หัวใจของเราและจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนที่นี่ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนฮาเลลูยาพี่น้องสัมผัสว่าพระเจ้าทรงโปรดอยู่ที่นี่เอเมนไหมครับให้เราลุกขึ้นยืนมานมัสการพระเจ้าด้วยกันด้วยใจที่ชื่นชมยินดีในพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องวันนี้ให้ความทุกข์โศกในชีวิตของเราออกไปให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจากพระเจ้าเท่านั้นฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา
ช่แล้วพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเทความชื่นบานมาสู่ชีวิตของเราทุกคนร้องไปดีด้วยกันแผ่นดินร้องเปล่งปรีในที่สูงนั้นชื่นบานจะกระหวานชื่นชมยินดีพระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรฮาเลลูยาพระเจ้าทรงยุติธรรมต่อชีวิตของเราเสมอฮาเลลูยาทรงยุติธรรมทรงรอบรู้ในทุกอย่างพระปัญญาเหนือความเข้าใจเชื่อในพระองค์ด้วยกันด้วยอำนาจของพระองค์เอเมนครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระชื่นชมยินดีในพระสิริพระองค์สิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ยกย่องพระเจ้าฮาเลลูยาไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรยกย่องพระเยซูความยิ่งใหญ่ของพระองค์โอ้ไม่มีพระใดเหมือนพระเยซูพระองค์ผู้ดีทรงยิ่งใหญ่ยืนยงยงพระนามพระองค์โอ้ทรงสร้างความยิ่งใหญ่ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่อำนาจของพระเจ้าครอบครองอยู่เหนือจิตวิญญาณของเราและชีวิตของพวกเราทุกคนเห็นไหมครับฮาเลลูยาพี่น้องบอกพระเจ้าสิครับวันนี้ขอให้ชีวิตของเราเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวจริงๆไม่มีพระใดอื่นที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าของเราไม่มีรูปเคารพใดที่จะมาอยู่เหนือพระเจ้าที่เรานมัสการและบูชาพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าลาภยศสรรเสริญเงินทองไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเทียบเทียมกับพระองค์ได้พระองค์เจ้าข้า
แต่วันนี้เราทั้งหลายขอกลับมาหาพระองค์วันนี้เราจะละทุกสิ่งทุกอย่างไว้ต่อพระเจ้าและเข้ามาพักพิงในพระองค์แต่เพียงผู้เดียวพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านิรันดรของเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาI'm not afraid to die.
Jesus, come to
ช่วยพระเจ้าไว้สิครับช่วยพระองค์ไว้โอ้ช่วยพระองค์ไว้อย่าทอดทิ้งพระองค์ยึดมั่นในพระเจ้ายึดมั่นในพระองค์ยึดมั่นในพระองค์สัมผัสใจข้าพระองค์ว่าหลายครั้งที่เราให้พระอื่นมาอยู่ในชีวิตของเราหลายครั้งที่เรารักสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้าเราไม่ได้รักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจเราไม่ได้รักพระองค์ด้วยสุดกำลังและความคิดโอ้แต่เราสารวนอยู่กับสิ่งต่างๆในโลกนี้ดั้งเดิมของพระองค์วันที่เราได้เปิดใจออกรู้จักพระเยซูเป็นครั้งแรกโอ้วันที่เราได้รับการแตะต้องและสัมผัสจากพระองค์วันที่เรารู้สึกแปรปรับใจวันที่พระองค์ยังบริสุทธิ์พระเจ้าทำงานในหัวใจของเราต้องอยากรื้อฟื้นสิ่งเหล่านั้นกลับมาในหัวใจของเราอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะใกล้ชิดพระเจ้าเพื่อที่เราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์เปิดใจต่อพระองค์พระองค์ผู้เดียวพระเยซูผู้เดียวเป็นพระเจ้าของเราไม่มีพระใดไม่มีพระใดเหนือพระองค์พระเยซูความรักของพระองค์ทำงานในหัวใจของเรา
พระคุณความรักของพระองค์แต่ต้องสัมผัสในหัวใจพวกเราทุกคนที่นี่ที่ไม้กางเขนนั้นที่เราได้รับฤทธิ์เดชและกำลังจากพระองค์ที่ความตายบนไม้กางเขนนั้นที่เราได้เห็นความรักยิ่งใหญ่จากพระเยซูโอ้เราทั้งหลายจึงรักพระองค์เราทั้งหลายจึงรักพระองค์พระเจ้าค่ะเราจะไม่มีพระใดอีกนอกจากพระเยซูไม่มีสิ่งใดที่เราจะให้มาอยู่เหนือพระเยซูอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ผู้เดียวขอพระคุณที่ไม่กังเขนขอพระคุณที่สิ้นพระชนทรงไถ่ฉันพ้นบาปความตายเพราะรักมากมายและทรงพระทัยพระคุณขอพระคุณที่รักมากมายขอพระคุณที่ทรงยอมI'm not afraid to die.
ใจของเราที่นี่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้ที่เยียวยาในหัวใจของเราเจ็บป่วยต้องการหมอฉันใดจิตวิญญาณของเราทั้งหลายก็ต้องการพระองค์พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายรู้ว่าเราทั้งหลายเป็นคนบาปเราทั้งหลายอ่อนแอแต่ต้องการพระองค์โอ้เราทั้งหลายไม่สามารถไปได้ด้วยกำลังของเราเราไม่สามารถชนะความผิดบาปในชีวิตของเราได้ด้วยการทำความดีในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าวันนี้เราทั้งหลายขอรับพระคุณความรักของพระองค์ขอรับพระเมตตาคุณของพระองค์โอ้ที่บนกางเขนนั้นเราได้เห็นพระเจ้าที่
บนกางเขนนั้นเราได้รับความรักจากพระองค์ให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาทำงานในหัวใจของพวกเราให้ความรักของพระองค์เป็นกำลังในชีวิตของเราเสมอโอ้พระองค์เจ้าข้าเราจะขับเคลื่อนทุกอย่างได้ด้วยความรักของพระเยซูคริสต์โอ้เราจะทำงานทุกอย่างได้โดยกำลังที่มาจากความรักของพระเจ้าจะรับใช้พระองค์ด้วยความรักที่เต็มล้นในชีวิตของเราโอ้เราจะเป่าประกาศพระนามพระเยซูคริสต์ด้วยความรักของพระองค์ที่เต็มเปี่ยมอยู่ในชีวิตของเราเสมอโอ้เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและสุดวิญญาณของเราเพราะความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทำงานในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าขอความรักของพระองค์เปลี่ยนแปลงเราเฉิดพระองค์เจ้าความรักของพระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงพวกเราทั้งหลายด้วยกันสิครับขอความรักของพระเจ้าแตะต้องหัวใจของเราให้ความรักของพระเจ้าสัมผัสหัวใจของเราพระองค์เจ้าค่ะแม้ทุกวันเราจะบอกพระเจ้าว่าเรารักพระองค์ตั้งแต่วันที่เรามาเชื่อในพระองค์เราจะบอกว่าเรารักพระเจ้าเราจะรู้ว่าพระองค์รักเราแต่วันนี้เราขออธิษฐานกับพระองค์อย่าให้มันเป็นเพียงความรู้ในชีวิตของเราโอ้แต่เป็นความจริงที่เราได้สัมผัสความรักพระเจ้าเป็นความจริงที่แท้แท้ที่หัวใจของเราได้แตกสลายลงเพราะความรักของพระองค์ที่เข้ามาทำงานพระองค์ลื้อฟื้นความรักและชีวิตขึ้นในหัวใจของเราพระองค์เจ้าข้าขอให้วันนี้เรากลับออกไปด้วยหัวใจที่เต็มล้นในความรักของพระเจ้าด้วยหัวใจที่เต็มล้นในกำลังที่มาจากพระองค์โอ้ที่เราจะสามารถเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะความรักที่มีต่อพระเจ้า